ก็วันนี้ชนะนะคะอันดับ1ได้แชมป์มาค่ะมะนาวโคตรมันเอาจริงป้ายืนอยู่2ชั่วโมงเฮ้ยวันนี้เล่นรายการ High Roller Mystery Bounty Single Day ค่ะตอนเบรกแรกอะค่ะเริ่มต้นได้ดีก็คือเหมือนเป็นช่วงโกยชิปของเราแล้วก็พอเบรก2ก็ลงไปช็อตอย่างเงี้ยค่ะก็คือขึ้นลงจนแบบช็อตลงไปสุดก็คือน่าจะมีไม่ถึง10บิ๊กมั้งคะ River comes the king so once again short stack comes up ดับเบิลอัพขึ้นมาได้2ทีแล้วก็พอเป็นช่วงบับเบิลค่ะก็คือแบบบับเบิลนานมากแต่ว่าพอตอนช่วงจะเข้าไฟนอลเทเบิลอ่ะมันไม่ได้นานมากเพราะว่าเหมือนคนช็อตก็เยอะอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าไฟนอลเทเบิลมาได้ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าชิปอยู่อันดับที่เท่าไหร่แต่ว่าแบบประมาณแถวที่5ที่6อะไรอย่างเงี้ยค่ะแถวนั้น Alright guys congratulations FT I'm gonna do the redraw I'm gonna give you a chip back and we're gonna move to table 1 and when we move to table 1 we still gotta do all the bounty pill Look for 8 or 4 8 okay 你唔好又搞人哋波音。 8 let's go for 8 snowman where are you snowman ก็เป็นแบบ healthy stack ไม่ได้ช็อตขนาดนั้นพอเล่นได้ก็เลยดูแล้วว่าเหมือนเพย์จัมมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น ICA มันห่างกันแบบไม่เยอะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเล่นตามแบบชิป EV พอเล่นตามชิป EV ก็เลยค่อนข้างเข้ามือเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ศึกษาสปอร์ต ICM อะไรขนาดนั้นแล้วก็บวกกับว่าเมื่อวานเพิ่งเข้า Final Table ของ National Cup มาแล้วก็ศึกษา ICM ตอนกลางคืนแล้วก็รู้ว่าตัวเองเล่นผิดหลายจุดก็เลยพอเห็นบางสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้ตอนที่เล่นรู้สึกว่าเล่นเป็นแบบชิป EV ดีกว่าก็มีแฮนด์หนึ่งตอนที่เหลือ4คนค่ะเราอยู่ชิปอันดับ3ก็คือชิปอันดับ1โอเพนมา2บิ๊กบายแล้วก็โฟมาถึงเราเป็นบิ๊กบายตอนนั้นเราถือพ็อกเก็ต9ก็คิดว่าแจมดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าด้วยสแต็กอะไรเงี้ยค่ะเหมือนไม่อยากรีเบทแล้วก็แค่คอไปดีกว่าก็เลยคอปอบออกมาก็คือเป็น6-5แมมค่ะแล้วก็เช็คคนที่โอเพนมาเขาก็เบท2บิ๊กบายแล้วก็คอรู้สึกว่าขอได้ทีหนึ่งแล้วก็เผื่อเทิร์นมันตกเป็นอะไรที่มันเข้าเลนจ์บิ๊กบายอะไรเงี้ยเผื่อเราจะแบบอะไรได้ทีนี้เทิร์นออกมาเป็น4คอมพิวต์ฝัดหัวใจแต่ว่าคู่9เราไม่ได้บล็อกหัวใจในมือนะคะแล้วก็เช็คทีนี้คนเปิดเช็คแบ็คแล้วทีนี้พอริเวอร์ตกออกมาเป็นควีนอีกตัวหนึ่งเราก็เลยเบท for value ไปประมาณเกิน1/3พอร์ตไปหน่อยๆค่ะแล้วทีนี้ทางเขาเลสกลับมา 3x แต่ว่าเหมือนเราก็ดูว่าเขาอาจจะมีบัฟด้วยเหมือนบล็อกเกอร์ที่มีหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเขาเช็คแบ็กที่เทิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะมีควีนก็เลยใช้ทำแบงค์ใบหนึ่งแล้วก็คอแล้วก็เหมือนเป็นกู๊ดคอเพราะว่าก็เขาบัฟค่ะตอนเทสอัพตอนแรกก็คือค่อนข้างที่จะเล่น aggressive เพราะว่าทางคู่ต่อสู้เหมือนหมอบให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เน้น aggressive ไว้ก่อนแล้วก็มีช่วงที่ชิปขึ้นมาแบบเท่ากันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นก็แบบเริ่มเล่นระวังมากขึ้นแล้วก็ประกอบกับตอนนั้นแบบเริ่มมีพี่ๆคนไทยแบบมาเชียร์กันเยอะมากๆเลยมีพี่ปุณณัฐมีน้องฝนมีพี่พิษมีพี่เป้ยมีพี่ก๊อฟมีพี่เติ้ลมีแบบมีเยอะมากเลยค่ะตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าแบบมีกำลังใจแล้วก็จากแบบง่วงๆเพราะว่าตอนนั้นมันแบบตี 3แล้วก็แบบเล่นมายาวนานมากแล้วก็ตอนไฟนอลก็ไม่มีเบรกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมีเพื่อนๆมาเชียร์ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมีพลังแบบบูสต์ขึ้นมาแล้วก็จบแฮนด์ด้วยเป็นแฮนด์16ซูทเราเป็นบิ๊กบายทางคู่ต่อสู้เลสมาประมาณ 2.5 บิ๊กแล้วก็เหมือนเราอ่านเทลว่าเขาดูตอนแรกเหมือนเขาอยากจะหมอบแล้วก็เลยตรีเบทเข้าไป 3x แล้วพอตรีเบทปุ๊บเขาคิดแป๊บนึงแล้วเขาคอแต่ทีนี้ปอบออกมาเราติด2 แพรพอดีก็คือพอปอบออกมาเรายิงน่าจะ1/3พอร์ตแล้วก็ทางเขาแจมมาเราก็เลย snap คอค่ะPush flop, flop on 6, 7 rainbow.
3 at a time. 3 at a time. Your skin just goes all in. Continue to do so. 10, 6 off. So you got top and bottom here. Your skin only needs one more roll. Let's do the turn. Yeah! แล้วก็ได้แชมป์มาด้วยแฮนด์16 สูเต็ดค่ะ เป็น Best Life Cash ค่ะ Come on, come on. พี่มะนาว เก่งมากมะนาวเก่งมากเก่งมาก เราต้องมาเชียร์มะนาวโคตรมันเอาจริงป้ายืนอยู่2 ชั่วโมงเฮ้ยปวดเยี่ยวต้องอั้นเอาเว้ย2 ชั่วโมงอ่ะ ไม่แต่พวกกล้องมันไม่จับไง ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นมะนาวต้องเปรี้ยววันนี้พรุ่งนี้แอบหวานเฮ้ยวันนี้เปรี้ยวไงเข้าใจปะที่1เว้ยไทยแลนด์แอบไปแล้วแชมป์มาก ล้านกว่า ได้เงินล้านนึงเลยเหรอ เก่งเกินล้านกว่า ล้านกว่าเลยอ่ะ ล้าน เท่าไหร่นะล้านบ้าอีดอกตอนกูอย่างนี้จะมีใครมาเชียร์กูด้วย เพียบ เป็นล้านคน ต้องมาด้วยมะนาวต้องมานะเว้ย Check the face first right ใช่ไหม Check the face first Right. ไม่ต้องเห็นฟันดีกว่า no teeth ถูกไหม Okay, okay. Is it with the teeth or no teeth I think with the teeth is nice and stuff. Okay but not too much Okay. ดันออกมาใส่กล้อง ยืนมั่วไปเลย Okay, 1, 2, 3. 3, 2, 1, go! แชมป์